ที่ว่าเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อใช่สิด้วยมันก็สนิทเลยนะอ้าวเราไม่รู้ที่ไปแล้วจะไปถูกได้ยังไงนะเดี๋ยวก่อน GPS ก่อนก็แล้วกันเปิด GPS ด้วยเหรอใช่ GPS เขาบอกว่าให้ไปทางนี้ไปทางภูเขาโอ้ติ๊กว่าไงเดี๋ยวก็นายกันไว้อยู่ตรงก่อนไปทางภูเขานะเราอย่างนี้แล้วเราเปิด GPS ไปแล้วก็ไปตามทางเนี่ยเหรอพี่ฝนใช่ไปตามทางก็แล้วกันโอเคเลี้ยวซ้าย แล้วซ้ายนะใจเย็นๆน้องขับไว้ด้วยเดี๋ยวก่อนนี่ก่อนพี่วัดมองเห็นแล้วไหนอ่ะดูใน GPS เนี่ยก็รู้แล้วนั่นภาษาของอาจารย์มะเหมียวไม่ใช่เหรอใช่นั่นภาษาของอาจารย์มะเหมียวแต่มีทางไปต่อไม่เห็นมีเลย แล้วก่อนนั้นเขาบอกว่านี่ไงเลี้ยวขวาแต่ว่าลูกศรไปทางซ้ายแต่ว่าทางตรงนี้ไม่มีแล้วนะเอาแล้วเลี้ยวขวาก็ลงไปในอุโมงค์กันดิใช่ลงไปอุโมงค์แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็คือคนมองที่นี่ทางนี่ไง